ใครคบกับบิตคอยอยู่นะคะตอนนี้จะเห็นว่าบิตคอยกลายเป็นแฟนหนุ่มทรงหมีไปแล้วค่ะคือบิตคอยมันโดนเทขายเยอะมากๆค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าใครดูเทคนิคนะคะมันจะมีจุดตัดเลยที่เป็นสัญญาณใหญ่ที่ทำให้นักลงทุนจำนวนมากนะคะเทขายตรงจุดนี้ก็คือการที่บิตคอยค่ะมันทะลุแทงเส้น MA50 หรือว่าค่าเฉลี่ยราคา50วีคไปแล้วนะคะตั้งแต่ตอนที่มันราคาประมาณ 130,000 กว่าดอลลาร์สหรัฐค่ะซึ่งวันที่ทรายอัดนี้นะคะคือวันที่9ธันวาคมค่ะตอนนี้ราคาบิตคอยเนี่ยแท่งวีคมันลงมาวิ่งแบบแตะแถวเส้น MA 100หรือว่าค่าเฉลี่ย100สัปดาห์ไซก็เลยมีไปหาแพทเทิร์นราคาบิตคอยแบบขาขึ้นกับขาลงมาด้วยนะคะว่าแบบเฮ้ยมันมีแพทเทิร์นที่แบบนับวันราคาขึ้นลงบิตคอยที่มันซ้ำกันมาแล้ว3ครั้งก็มาลุ้นกันว่าครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้ให้ดูกันสนุกนะคะซึ่งคลิปวันนี้เกี่ยวกับบิตคอยเราจะมี cover กันหลายอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านเทคนิคที่พูดไปใช่ไหมคะแล้วก็ทางด้านของอร่อยของชอบของช่องนี้ก็คือ macro economic ค่ะว่าเศรษฐกิจในโลกนี้ตอนนี้อะไรที่มันกำลังกดดันบิตคอยอยู่สุดๆถ้าพูดเลยว่าหนึ่งในปัจจัยที่แบบใหญ่มากๆก็คือญี่ปุ่นค่ะญี่ปุ่นคือจุดเลี้ยวจุดหักที่มันกดดันราคาบิตคอยตอนนี้เลยอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่สนใจไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าธนาคารยักษ์ใหญ่อย่าง JP Morgan ค่ะกำลังช็อตเซลล์ใส่ Micro Strategy หรือปัจจุบันที่ชื่อว่า Strategy นั่นแหละค่ะเพราะว่าราคาหุ้นของ Strategy เนี่ยนะคะมันขึ้นอยู่กับราคา Bitcoin เลยตอนนี้ราคา Bitcoin มันร่วงหุ้นของ Strategy ก็คือร่วงเป็นน้ำเลยค่ะแล้วบอกเลยว่าราคาหุ้นของ Strategy เนี่ยนะคะมันจะต้องมีผลกับราคา Bitcoin แน่ๆเพราะว่า Strategy เนี่ยคนเดียวบริษัทเดียวเนี่ยถือ Bitcoin อยู่นับเป็น Supply ถึง 3% ของ Bitcoin ทั้งหมดนี้เลยซึ่งถ้าเกิดว่าใครเป็นสายแบบBitcoin นะใจบอกเลยว่าคลิปนี้จะช่วยคุณในเรื่องลดเวลาทำการบ้านเกี่ยวกับข้อมูล Bitcoin ได้เยอะประมาณนึงเลยค่ะแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าแน่ไม่ชอบแบบบิตคอยคุณจะปิดทิ้งเลยก็ได้แต่ทรายบอกเลยว่าคุณอาจจะเสียโอกาสในการทำความรู้จักอะไรบางอย่างไปนะคะเพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณชอบดูช่องทรายอยู่แล้วชอบดูการเงินนะคะอย่าปิดบิตคอยทิ้งเลยค่ะเพราะว่าบิตคอยเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่บิตคอยแล้ววันนี้บิตคอยเนี่ยเป็นหนึ่งในอินดิเคเตอร์ตัวนำเลยนะคะว่าเศรษฐกิจโลกจะไปทางไหนซึ่งคลิปเนี่ยทรายจะอธิบายให้ฟังว่าเพราะอะไรมาสนับสนุนข้อมูล Bitcoin อยู่ๆก็ส่งหมีกันได้ที่ QR code นี้นะคะหรือว่าสนับสนุนช่องทราย Money Monster กันได้ง่ายมากเลยก็คือกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันและก็ที่อยากจะให้ทำมากที่สุดเลยก็คือกด subscribe เอาไว้ให้หน่อยนะคะเผื่อว่าคลิปหน้าทรายลงคลิปใหม่เราจะได้เจอกันไงดีหรือเปล่าแล้วก็ที่สำคัญนะช่องนี้เปิดกว้างนะคะความคิดเห็นอยากจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยขอแค่สุภาพมีมารยาทไม่ตีกันเท่านั้นแหละขอบคุณค่ะในโลกของการลงทุนนะคะมันมีกองกำลังที่จะมากดดันในเรื่องของราคาสินทรัพย์ต่างๆทุกอย่างเลยนะจาก2ฝ่ายค่ะก็คือฝั่ง Technical Force คือกองกำลังทางด้าน Technical นะคะก็จะเป็นเรื่องการวิเคราะห์เทคนิคกราฟลงทุนอะไรใดๆนะคะและอีกกองกำลังหนึ่งที่กดดันนะคะก็คือ Macro Force ค่ะหรือว่ากองกำลังมหาภาคที่ช่องทราย Money Monster ชอบพูดถึงกันบ่อยๆเศรษฐกิจกำลังเป็นยังไงกำลังมีสงครามอะไรกดดันอยู่หรือเปล่าเฟดจะขึ้นหรือว่าจะลดดอกเบี้ยกันแน่นะอะไรแบบนี้ซึ่งถามทรายส่วนตัวนะคะทรายชอบดูตอนเนี้ยทรายชอบดูแบบ macro economic มากกว่าค่ะแต่นักลงทุนส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยนะคะเวลาเขาลงทุนเขาดูกันทั้ง2อย่างค่ะคือดูทาง technical แล้วก็ดูทางด้าน macro เลยค่ะเพราะเอาจริงๆแล้วมันก็จะมีทฤษฎีที่บอกว่ามันไม่มีทาง technical หรือว่า macro เนี่ยที่จะสามารถอธิบายความจริงเกี่ยวกับตลาดเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจอะไรได้ดีกว่ากันนักหรอกทั้ง2เนี่ยมันคู่กันค่ะซึ่งคลิปเนี้ยถ้าจะพูดถึง Bitcoin ไซก็เลยอยากจะลองพูดถึงทั้ง2 forceแรงกดดันทั้ง2อย่างไปพร้อมๆกันเลยเริ่มจากเทคนิคก่อนเลยนะคะที่เกริ่นไปตั้งแต่ตอนเปิดคลิปว่าตอนนี้ Bitcoin มันทะลุเส้น MA50 หรือว่าค่าเฉลี่ยราคา50สัปดาห์ไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตอนที่มันราคาประมาณ 130,000 ดอลลาร์สหรัฐก็คือช่วงตุลาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งตามทฤษฎีของเบนจามินโคเวนนะคะซึ่งอยากรู้ว่าเขาเป็นใครซอแปะภาพนี้เอาไว้ให้ดูไปดูกันได้นะคะเขาเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็นบิตคอยเนอร์แล้วก็อะไรแบบนี้ที่มีผู้ติดตามเยอะประมาณนึงเขาเคยมาเล่าให้ฟังนะคะว่าถ้าเกิดว่าทุกครั้งเนี่ยที่ราคาของบิตคอยมันทะลุเส้น MA50 หรือว่าราคาเฉลี่ย50วีคไปแล้วทุกๆครั้งเลยหลังจากนั้นมันจะกลายเป็นไซเคิลขาลงค่ะซึ่งใช่ตอนนี้ราคาบิตคอยมันทะลุแทงยาวลงมาทะลุเส้น MA50 ไปตั้งนานแล้วนะคะในวันที่ทรายอัดอยู่เนี่ยราคาบิตคอยแท่งวีคเนี่ยมันกำลังวิ่งอยู่บนเส้น MA100 ซึ่งยิ่งกดดันเข้าไปใหญ่ถ้าเกิดว่ามันทะลุ MA100 หรือว่าค่าเฉลี่ยราคา100สัปดาห์ไปเราอาจจะได้เห็นแท่งยาวที่มันมากกว่านี้เพราะว่ามันจะเป็นสัญญาณให้นักลงทุนจำนวนมากเนี่ยยิ่งเทขายไปกันใหญ่เลยค่ะแต่ใดๆขอย้ำไว้ก่อนนะคะว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนเลยนะคะแค่มาอธิบายให้ฟังว่า
จุดไหนที่มันจะเป็นจุดที่ทำให้นักลงทุนอยากเทขายเท่านั้นเองและทรายก็ไปหาอีกตัวหนึ่งนะคะที่สนุกดีมาให้ดูค่ะก็คือแพทเทิร์นการขึ้นและการลงของราคา Bitcoin ซึ่งมีคนทำเอาไว้แบบนับวันมาเป๊ะๆเลย3ไซเคิลที่ผ่านมาค่ะ Bitcoin เนี่ยจากall time low ไป all time high นะคะแล้ว all time high กลับมาที่ล่างสุดเนี่ยใช้เวลากี่วันก่อนเราจะไปดูแพทเทิร์นเนี่ยเราจะบอกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าแพทเทิร์นนี้เอามาให้ดูสนุกกันเฉยๆนะเพราะว่าเอาจริงๆการลงทุนใดๆในอดีตมันไม่สะท้อนถึงการลงทุนในอนาคตนะคะแต่ว่าเราไปดูแพทเทิร์นนี้กันค่ะยกตัวอย่างนะคะปี 2015 ค่ะจาก all time low นะคะไป all time high Bitcoin ใช้เวลาทั้งหมด 1,050 วันแล้วก็ในปี 2017 ค่ะจาก all time high ไป all time low นะคะ Bitcoin ใช้เวลาทั้งหมด 364 วันค่ะจากนั้นในปี 2018 นะคะจาก all time low ไป all time high Bitcoin ใช้เวลา 1,050 วันค่ะและในปี 2021 นะคะจาก all time high ไป all time low Bitcoin ใช้เวลาทั้งหมด 364 วันค่ะซึ่ง all time low รอบล่าสุดเนี่ยมันคือวันที่ 7 พฤศจิกายน 2022 จากนั้นเนี่ยนะคะไปจนถึง all time high ที่เราพูดถึงกันไปเมื่อกี้คือ 6 ตุลาคม 2025 ใช้เวลาทั้งหมดทรายนั่งนับเลยนะแบบปี 2024 กุมภาพันธ์มี 29 วันนี้ใช่ปะก็เอามาเรียงแล้วกดบวกเลย 1,064 วันค่ะจาก all time low เมื่อ 7 พฤศจิกายน 2022 ไป all time high 6 ตุลาคม 2025มันก็คลาดเคลื่อนจากเดิมหน่อยแหละเพราะว่าแต่เดิมอะจาก all time low ไป all time high ปกติ Bitcoin จะใช้เวลา 1,050 วันแต่ว่ารอบเนี้ย 1,064 วันเพี้ยนไป14 วันประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดเรามองว่าคราวหน้าเนี่ยจาก all time high กลับไป all time low ถ้ามันเป็นไปตามแพทเทิร์นเดิมหรือว่าเพี้ยนกันนิดหน่อยนะมันจะใช้เวลาประมาณ364 วันค่ะก็คือนับไปเลยจาก 6 ตุลาคม 2025 ถ้า 364 วัน all time low ก็น่าจะอยู่วันที่ 5 ตุลาคม 2026 ของวัฏจักรนี้แต่ย้ำอีก10 ทีว่าอย่าตัดสินใจซื้อและอย่าตัดสินใจขายจากข้อมูลในแพทเทิร์นนี้เพราะอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในอดีตมันก็คืออดีตค่ะไม่ได้แปลว่ามันจะเกิดขึ้นในอนาคตแพทเทิร์นนี้ดูการเอาสนุกก็พอนะจบฝั่งเทคนิคเราก็ได้ประมาณนี้แหละเราไปฝั่งของโปรดของชอบของช่อง Sai Money Monster กันดีกว่าก็คือ Macro Force ค่ะความกดดันทางด้านเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นในโลกใบนี้ทั้งแบบใหญ่มหาภาคแล้วก็แบบเล็กแคบลงมาว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นบ้างจะย้อนกลับไปให้ดูก่อนนะคะว่าเราจะเห็นว่าทุกๆไซเคิลของราคา Bitcoin ค่ะทุกๆครั้งที่มันเป็นตลาดหมีหรือว่าราคาร่วงเป็นน้ำตกลงมาแท่งแดงยาวๆเนี่ยนะคะมันมีเหตุการณ์เศรษฐกิจมหาภาคมากดดันทุกครั้งอย่างเช่นปี 2013 ไป 2015 นะคะราคา Bitcoin ร่วงลงไปติดลบ 80% ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นค่ะประเทศจีนออกมาตรการปราบปรามบิตคอยคือห้ามเลยนะห้ามไม่ให้ทั้งสถาบันการเงินขนาดใหญ่หรือว่ารายบุคคลอะไรอย่างเงี้ยมาซื้อหรือว่ามาลงทุนในบิตคอยจากนั้นปี 2017 ค่ะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งราคาบิตคอยร่วงลงไปนะคะติดลบ 85% ค่ะจากเกือบไปถึง 20,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อบิตคอยเนี่ยร่วงลงไปถึงเกือบ 3,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อบิตคอยเกิดอะไรขึ้นเพราะตอนนั้นค่ะไม่ใช่แค่จีนแล้วแต่ว่านานาประเทศเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นเกาหลีคือไม่เอา ICO หรือว่า Initial Coin Offering มันจะคล้ายๆกับ IPO อย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นเหรียญออกใหม่เรียกว่า ICO ตอนนั้นปี 2018 ทั้ง Facebook แล้วก็ Google ออกมาตรการเลยว่าแบนโฆษณาทุกชนิดที่เกี่ยวกับ ICO ค่ะแล้วก็ล่าสุดก็คือช่วงโควิดเนาะเมษายน 2022 จำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเฟดค่ะประกาศลดอัตราดอกเบี้ยไงคะตอนนั้นก็เลยทำให้คริปโตนะคะล่วงลงมาเป็นน้ำตกเลยค่ะเป็นหน้าผาแดงฉาดเลยนะคะจากตอนนั้นเนี่ยเอาจริงจาก 47,000 ลงไปแถว17,000 แล้วก็ไซด์เวย์แล้วก็ไปจบแบบต่ำสุดอยู่แถว17,000ซึ่งจริงๆก่อนจะ 47,000 มันเคยไป 60,000 มาแล้วด้วยแล้วก็เพื่อนๆทรายอะไรเงี้ยติดดอยที่ 60,000 กันเยอะมากเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็พ้นดอยกันหมดแล้วเนาะส่วนปัจจัยมหาภาคตอนนี้นะคะเศรษฐกิจที่มันกำลังกดดันราคา Bitcoin เอาแบบหนักที่สุดเลยตอนนี้จุดเลี้ยวหัวต่อเลยคือญี่ปุ่นค่ะเพราะว่าญี่ปุ่นน่ะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า Yen Carry Trade Unwind ขึ้นมาคือญี่ปุ่นน่ะแต่ก่อนน่ะตั้งแต่ปี 2016 จนถึง 2024 ญี่ปุ่นอัตราดอกเบี้ยคือ0ถึงติดลบนะคะอยู่ๆเนี่ยญี่ปุ่นก็เพิ่มอัตราดอกเบี้ยขึ้นมาค่ะแล้วไอ้ตอนที่ญี่ปุ่นอัตราดอกเบี้ยมันติดลบหรือว่าเป็น0เนี่ยนะคะคนก็คือเอากู้เงินจากญี่ปุ่นไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นที่เป็นหุ้นนะคะอย่างเช่นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยดอกเบี้ย 5% ก็ได้กำไรเหนาะๆเลยนะคะถึงแม้ว่าจะหักค่าแบบโอนเงินอะไรกันเรียบร้อยแล้วค่าเงินสกุลเงิน
ก็ยังได้กำไรอยู่ดีค่ะแต่ว่าอยู่เนี่ยนะคะเงินญี่ปุ่นเนี่ยมันก็เกิดมีดอกเบี้ยขึ้นมาค่ะเพราะว่าเพิ่มอัตราดอกเบี้ยมาแล้ว3ครั้งแถมกำลังจะเพิ่มอีกครั้งหนึ่งในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะคะก็เลยทำให้เยน carry trade เนี่ยมันดันอันไวขึ้นมาค่ะเกิดนักลงทุนที่กู้เงินจากญี่ปุ่นไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างประเทศที่มันดอกเบี้ยเยอะกว่าตกใจนะคะเพราะว่าเริ่มขาดทุนแล้วทีนี้ก็มีการหนีตายเกิดขึ้นค่ะก็คือเทขายสินทรัพย์ว่ากันไปหนึ่งในสินทรัพย์ที่ตกใจแบบเห็นชัดมากๆเลยนะคะก็คือ S&P 500 ค่ะเอาจริงๆ S&P 500 แล้วก็ NASDAQ เนี่ยเคย Black Monday ไปแล้วเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะก็จากเยน carry trade unwind นี้เหมือนกันค่ะแล้วก็ครั้งล่าสุดคือ20พฤศจิกายนที่ผ่านมาจำได้ไหมคะ20พฤศจิกายน S&P 500 มูลค่าหายไป 2.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็เกิดมาจากนักลงทุนตกใจเยน carry trade unwind นี้เหมือนกันค่ะซึ่งที่เขาตกใจเนี่ยก็เพราะว่าอย่างที่บอกขาดทุนใช่ไหมคะขาดทุนเพราะว่ากู้เงินจากญี่ปุ่นไปลงในตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกาแล้วถ้าเกิดว่ามีการกู้เงินจากญี่ปุ่นไปลงในบิตคอยเหมือนกันอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยเขาจะต้องเทขายบิตคอยเหมือนกันค่ะแต่ใดๆไอความเยน carry trade unwind เนี่ยนะคะมันมองได้2อย่างว่ามันจะเกิดผลยังไงกับราคาบิตคอยสมมติว่าถ้าเป็นตามทฤษฎีแรกที่ทรายบอกไปก็คือว่าโอเคคนกู้เงินจากญี่ปุ่นจำนวนมากไปลงในบิตคอยแล้วเมื่อเกิดเยน carry trade unwind อะไรใดๆเกิดขึ้นเนี่ยดอกเบี้ยญี่ปุ่นมันเพิ่มขึ้นมาแล้วคนอาจจะหนีตายเกิดการเทขายบิตคอยเหมือนกันเช่นเดียวกันกับการที่เทขายตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกาแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะคะยกตัวอย่างเช่นเยน carry trade unwind เนี่ยคนไปเทขายหุ้นสหรัฐอเมริกาหรือว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาหรือสินทรัพย์ต่างประเทศอะไรอื่นใดก็ตามแล้วบอกว่าจะเอาเงินไปนอนไว้ที่ไหนดีติ๊กตอกเอาเงินไปนอนไว้ในบิตคอยดีกว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นน่ะมันพลิกกระดานเลยนะบิตคอยอาจจะพุ่งดีดขึ้นมาเลยก็เป็นไปได้เหมือนอย่างที่มีใครบางคนเคยบอกไว้ว่าสิ้นปีนี้ราคาบิตคอยอาจจะขึ้นไปที่แบบเหรียญละ150,000หรือว่า200,000 ดอลลาร์สหรัฐเลยก็ได้ถ้าเกิดว่าจิตวิทยานักลงทุนส่วนมากเขาคิดอย่างนี้ว่าโอเคในเมื่อเยน carry trade unwind มันแตกจะเอาเงินไปนอนที่ไหนดีถ้าเขาคิดว่าเอาไปนอนที่บิตคอยแล้วกันทีนี้ละก็พุ่งแน่นอนค่ะแต่ใดๆอันนี้เป็นแค่สมมุติฐานนะคะไม่ได้คาดการณ์ด้วยซ้ำบอกว่ามันมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้แต่ไม่ได้บอกเลยนะว่ามันจะเกิดขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆก็คือบิตคอยเนี่ยนะคะทุกวันนี้เนี่ยอย่างที่ทรายเกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกว่าบิตคอยมันไม่ใช่แค่บิตคอยแล้วสิคะบิตคอยเนี่ยมันกลายเป็นหนึ่งในอินดิเคเตอร์สำคัญที่เป็นตัวนำเศรษฐกิจเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตลาดค่ะเพราะว่าก่อนที่ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาจะโดนเทขายแรงๆเนี่ยนะคะบิตคอยโดนก่อนค่ะเหตุผลมันง่ายมากๆเลยเพราะว่าบิตคอยเนี่ยมีสภาพคล่องสูงมากๆเลยนะคะตอนนี้จะซื้อจะขายบิตคอยเนี่ยมันง่ายมากๆที่สำคัญคือบิตคอยไม่มีการปิดตลาดเลยค่ะเปิดตลอด24ชั่วโมงเวลาคนตกใจเนี่ยจะขายอะไรก็ขายบิตคอยง่ายที่สุดค่ะไม่ต้องมารอลุ้นตลาดวันจันทร์เลยด้วยซ้ำอีกหนึ่งปัจจัยที่ไม่รู้ว่าใครกดดันใครกันแน่นะคะระหว่างบิตคอยกับหุ้นของ MicroStrategy ที่ตอนนี้ชื่อว่า Strategy เนี่ยนะคะเพราะว่า JP Morgan เนี่ยค่ะเขาออก research ออกมาเลยนะคะว่าสถานการณ์ของ MicroStrategy เนี่ยเชิงลบเลยว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ MicroStrategy เนี่ยนะคะจำเป็นที่จะต้องขายบิตคอยของตัวเองออกมาและจะต้องสูญเสียเงินสดเนี่ยเป็นนับพันล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งแย่ที่สุดก็คืออาจจะโดน delist ออกจากตลาดไปเลยก็ได้คือโดนลบชื่อออกจากตลาดอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าใครอ่านรีพอร์ตนี้ของ JP Morgan นะคะก็อาจจะตกใจว่าหูขนาดนั้นเลยเหรอแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนพิจารณานิดนึงนะคะว่าเอาจริงๆเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น JP Morgan เป็นคนเขียนโอเคเขาก็ดูน่าเชื่อถือประมาณนึงเนาะแต่ก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันนะคะว่าที่ JP Morgan เขียนรีพอร์ตตัวนี้ออกมาเขียนจากสถานการณ์อย่างตรงไปตรงมาจริงๆหรือว่าเขียนเพราะว่ามีแรงจูงใจอะไรแอบแฝงอยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่มีใครรู้ได้นะคะเวลาเราอ่านรีพอร์ตอะไรพวกนี้ก็จะต้องทำใจเป็นกลางๆเอาไว้นิดนึงแต่ถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมล่ะที่เหตุการณ์เชิงลบจะเกิดกับ MicroStrategy จนกระทั่งไปกระทบถึงราคาของ Bitcoin แล้วเกิดทำให้มีการแบบทั้ง MicroStrategy เองก็เป็นหนี้มหาศาลได้และตัวราคา Bitcoin ก็จะโดนกระแทกแรงๆได้มันมีสิคะที่บอกว่า MicroStrategy เนี่ยมันจะมีผลกับราคา Bitcoin ได้เพราะว่า MicroStrategy อะค่ะเขาเป็นบริษัทที่
ซื้อบิตคอยเอาไว้เยอะมากๆและไอ้คำว่าเยอะมากๆนั้นคือมากขนาด 3% ของ supply บิตคอยทั้งหมดเลยค่ะแปลว่าถ้าเกิดว่า MicroStrategy เนี่ยเกิดเอาสถานการณ์ของบริษัทตัวเองไม่อยู่แล้วจะต้องมีการเทขายบิตคอยออกมาเนี่ยนะคะมันอาจจะทำให้สะเทือนความน่าเชื่อถือหรือว่าทำให้นักลงทุนรายย่อยเนี่ยเทขายตามออกมาก็ได้และมันจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า spiral death หรือว่าวงจรลูปแห่งความตุยเยขึ้นมาได้ค่ะก่อนที่เราจะอธิบายกันต่อเนี่ยนะคะขออธิบายก่อนว่า MicroStrategy คืออะไรบางคนอาจจะเข้าใจว่า MicroStrategy คือบริษัทซอฟต์แวร์ไม่ใช่ค่ะ MicroStrategy จริงๆแล้วเนี่ยเปรียบเสมือนกับกองทุน Bitcoin ขนาดใหญ่ที่มีแปะคำว่าบริษัทซอฟต์แวร์เล็กๆเอาไว้ข้างใน MicroStrategy ไม่ได้ทำเงินได้จากการทำธุรกิจซอฟต์แวร์นะคะซึ่งใน Presentation ไตรมาส 3 ของ MicroStrategy เขาแสดงให้เห็นว่าตอนนี้ MicroStrategy เนี่ยมี Bitcoin อยู่ทั้งหมดประมาณ 650,000 เหรียญคิดเป็นมูลค่า 59,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่อันนี้มูลค่าก็ขึ้นอยู่กับราคาในวันนั้นด้วยนะต้นทุนของ Bitcoin ใน MicroStrategy เนี่ยมันอยู่ที่ 48,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐราคา 59,000 ต้นทุน 48,000 ก็ลบกันแปลว่า strategy กำลังนั่งอยู่บนกำไรทางบัญชี unrealized profit เนี่ยประมาณ 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนี่ถ้าเกิดว่ามอง MicroStrategy จบแค่ตรงนี้ก็คือ happy ending จบสวยเลยแต่จริงๆคือมันจบแค่นี้ไม่ได้สิคะเพราะว่า MicroStrategy เนี่ยดันมีหนี้อยู่ประเภทหนึ่งค่ะเป็นแบบเป็นหนี้ปันผลจากหุ้นปันผลที่ไม่ใช่หุ้นสามัญทั่วไปแต่ว่าเป็นปันผลที่เรียกว่า preferred stock ก็คือไอ้ปันผลของ preferred stock เนี่ยนะคะมันจะต้องจ่ายตลอดค่ะมันไม่ได้สามารถเหมือนหุ้นสามัญที่บอกว่าปีนี้จ่ายปันผลปีหน้าไม่จ่ายปันผลได้อะไรเงี้ย preferred stock ทำไม่ได้ต้องจ่ายตลอดซึ่งค่าใช้จ่ายของเงินปันผลจาก preferred stock ที่ MicroStrategy จะต้องจ่ายนะคะมันอยู่ที่ปีละประมาณ800 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะและเอาเงินมาจากไหนที่แน่ๆไม่ได้เอามาจากการทำธุรกิจซอฟต์แวร์แน่เพราะว่าธุรกิจซอฟต์แวร์ของ MicroStrategy คงจะทำ free cash flow 800 ดอลลาร์สหรัฐต่อปีไม่ได้ถ้างั้นเงินมาจากไหนใน presentation ของ MicroStrategy เขาก็มีตอบคำถามนี้นะคะว่าเงินเนี่ยมันมาจากเงินสดสำรอง 1,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะที่ MicroStrategy เตรียมเอาไว้สำรองจ่ายเรียบร้อยแล้วซึ่งถ้าเกิดว่ามีเงินจำนวนนี้ 1,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะนักลงทุนก็สบายใจหายห่วงได้เลยค่ะเพราะว่าจะมีเงินจ่ายเงินปันผลจาก Preferred Stock เนี่ยยาวๆไป21เดือนแต่อาจจะไม่ถึงก็ได้นะเพราะว่าราคาหุ้นของ MicroStrategy เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับราคาของ Bitcoin ด้วยใช่ปะซึ่งตอนนี้ Bitcoin ขาลง MicroStrategy ก็ลำบากหน่อยแหละอันนี้ต้องอธิบายเทคนิคอีกนิดนึงนะมันก็จะเหมือนจะยากแต่จริงๆไม่ยากหรอกตรงนี้อยากให้เข้าใจคำว่า MNAV ค่ะ MNAV ย่อมาจาก Multiple to Net Asset มันยังไงใช่ปะถ้าไม่เข้าใจคำนี้คือไปต่อไม่ได้อธิบายไม่รู้เรื่องมันจะมี MNAV เกิน1เท่าอันนี้ก็คือแปลว่า MicroStrategy เนี่ยสามารถขายหุ้นได้ในราคาเท่าหรือว่ามากกว่าราคาของ Bitcoin เท่ากับว่านักลงทุนให้พรีเมียมในราคาหุ้นของ MicroStrategy ค่ะแต่ถ้าเกิดว่า MNAV ต่ำกว่า1เท่าก็แปลว่า MicroStrategy กำลังขายหุ้นอยู่ในราคาที่ต่ำกว่าราคาของ Bitcoin ค่ะซึ่งแน่นอน MicroStrategy เขาชอบตอนที่หุ้นเขาเนี่ย MNAV มากกว่า1เท่าอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าขายได้เกินราคาของ Bitcoin ใช่ไหมคะในส่วนนั้นเนี่ยเขาสามารถขายหุ้นออกมาเนี่ยเอาส่วนต่างของพรีเมียมที่นักลงทุนให้ออกมาเป็นเงินสดแล้วก็เอามาทบไว้ในกองทุนสำรอง 1,400 ล้านมันก็จะเพิ่มขึ้นได้ก็จะมีเงินจ่ายปันผล Preferred Stock ไปแบบเรื่อยๆยาวๆไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะแต่สถานการณ์มันจะแย่มากเลยค่ะถ้าเกิดว่า MNAV เนี่ยนะคะมันดันต่ำกว่า1เท่าค่ะอย่างแรกเลยคือ MicroStrategy เขาก็จะไม่อยากแบบเพิ่มหุ้นไม่อยากขายหุ้นเพิ่มแล้วนะคะเพราะว่าไม่มีใครอยากขาย Bitcoin ในแบบในราคาลดราคาหรอกค่ะซึ่งในกรณีนี้เนี่ยนะคะหุ้นเนี่ยมันราคาต่ำ MNAV ต่ำกว่า1แล้วใช่ไหมคะมันก็จะไม่มีตัวหุ้นให้ MicroStrategy ออกไปขายเพื่อที่จะเปลี่ยนพรีเมียมให้เป็นเงินสดและมันก็อาจจะทำให้ต้องไปดึงเงินสดสำรองอีกตัว 1,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเข้ามาโปะหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่าดึงไปดึงมาจนกระทั่งเงินสดหมดแต่ยังจะต้องจ่ายหนี้จาก Preferred Stock จะต้องทำยังไงก็ไม่ได้ยากนะคะก็ไปขาย Bitcoin สิก็แปลว่าณจุดนั้นถ้าเงินสดสำรอง 1,400 ล้านเกิดหมดขึ้นมาก่อนเวลาอันควรหรือใดๆก็ตามมันก็จะเป็นจุดหนึ่งที่จะไปบังคับกดดันให้ MicroStrategy จะต้องมีการขาย Bitcoin ออกมาเพื่อคืนหนี้ค่ะและถ้าเกิดว่าเกิดการขาย Bitcoin ขึ้นเมื่อไหร่มันจะทำให้เกิดตัวที่ทรายเรียกไปตั้งแต่แรกว่า debt
spiral คือวนลูปแห่งความตุยเย่ลูปมันจะเป็นอย่างนี้นะคะการขายบิตคอยออกทำให้บริษัทมีมูลค่าลดลงแล้วพอเริ่มขายบิตคอยออกไปเนี่ยนะคะก็จะทำให้นักลงทุนเนี่ยค่ะมีความเชื่อถือในตัว MicroStrategy น้อยลงและอย่างที่บอกว่า MicroStrategy เนี่ยถือ Bitcoin เอาไว้ถึง 3% ของ Supply Bitcoin เพราะฉะนั้นการขาย Bitcoin ของ MicroStrategy มีผลกับราคา Bitcoin ค่ะและอาจจะทำให้รายย่อยเนี่ยเทขาย Bitcoin ตามก็จะยิ่งทำให้ราคา Bitcoin มันร่วงลงไปมากกว่านี้อีกแล้วก็จะส่งผลกับราคาหุ้นของ MicroStrategy ให้ MNAV เนี่ยมันยิ่งต่ำลงไปอีกแล้วเมื่อถึงจุดนั้นเนี่ยก็จะทำให้ MicroStrategy ไม่มีเงินไปมากกว่าเดิมก็ต้องขาย Bitcoin ออกไปมากกว่าเดิมอีกนะคะแล้วมันก็จะวนลูปเป็นลูปที่ยิ่งวนยิ่งแย่ค่ะและที่สำคัญตอนนี้เนี่ยก็ดันมีรายใหญ่อย่างธนาคาร JP Morgan Chase ที่กำลังช็อตเซลล์ใส่ MicroStrategy อยู่ด้วยนะคะซึ่งถ้าจะพูดให้มันแบบดูกลางๆก็คือไม่มีใครรู้หรอกนะคะว่าการที่ JP Morgan เนี่ยกำลังช็อตใส่ MicroStrategy อยู่เนี่ยเป็นการช็อตแค่แบบตามสัญญาณเทคนิคอลหรือว่าข้อมูลมหาภาคหรือเปล่าหรือเป็นการช็อตเพื่อที่ตั้งใจจะถล่มราคา Bitcoin และจะสามารถซื้อ Bitcoin ขึ้นมาให้ได้ในราคาที่ถูกกว่าต้นทุนของ MicroStrategy หรือเปล่าย้ำอีกครั้งนะคะว่าข้อมูลของคลิปนี้ไม่ได้แนะนำการลงทุนเลยอย่าซื้อและอย่าขายจากข้อมูลที่ทรายเล่าไปนะคะทรายเพียงแต่เอามาให้ดูว่ามันมีจุดสังเกตอะไรบ้างที่จะบอกว่าถ้าเกิดสิ่งนี้ขึ้นมันจะทำให้ราคาเนี่ยมันขึ้นได้หรือถ้าเกิดสิ่งนี้ขึ้นมันอาจจะทำให้ราคาดิ่งไปมากกว่าเดิมได้เป็นจุดสังเกตค่ะเพราะราคาของ Bitcoin ตอนนี้ค่ะมีสิทธิ์ออกได้หมดไม่ว่าจะหัวหรือจะก้อยในส่วนที่เป็นการออมก็ออมนะคะในส่วนที่เป็นการเทรดก็เทรดจัดสรรพอร์ตของตัวเองเอาไว้ให้ดีและการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีมีความเสี่ยงผู้ลงทุนอาจสูญเสียเงินลงทุนทั้งก้อนได้นะคะ